ขอการครับโยโสภาควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกาเลหิยะทาระหังอาโลปิเตหิอาภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุโตปิปัชชิมาชนะตานุคัมปมานาสาวิเมสกาเรทุกขตาปันนาการาภูเตปฏิคันนาตุอัมหากังทิคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปภาคณมการังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันธรรมยังพุทธานุสตินายังกโรมาเสตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกัลลยาโนกิติสัทโธอาภุคโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภคะวาติอันธรรมยังพุทธาภิกขิติงกโรมาเสพุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุโตสุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโตโพเทสิโยสุชานาตังกามลังวาสุโลวันธามหังตามารนังศิลาสาชิเนนทังพุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมังปัฏฐามานุสติทานังวันธามิตังส
สิเลนะหังพุทธัสสะหัสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสาโลพุทโธทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจาหิตาสะเมพุทธัสสะนิยาเทมิสารีรันชีวิตังจิตังวันทันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตังนาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตยังสัตถุสาสเนพุทธังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายวะเจตสาวาพุทเทกุกัมมังบกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเทอันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยติอันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเสสวาคาตาตาทิคุณโยภาวะเสนาสยโยโยมาคาปากาปริยติวิโมคาเพโทธัมโมกุโลกัปปตานาตาทาทาริธาริวันธามหังตามหาลังวารธรรมเมตังธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมังทุติยานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังธรรมัสสะหัสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสาโลธัมโมทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจาหิตาสะเมธัมมัสสะหังนิยาเทมิสารีรันชีวิตังจิตังวันทันโตหังจาริสามิธัมมัสเสวะสุธรรมตังนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตยังสัตถุสาสเนธัมมังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายวะเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเมอัน
ธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติธรรมยังสังฆาภิขิติงกโรมาเสสัทธรรมโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุตโตโยธาภิโทอริยปุคลสังฆเสโทศีลาทิธรรมปวาลาสยกายจิตโตวันธามหังตมาริยานาคานังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมังตาติยานุสติธานังวันธามิตาสิเลนะหังสังฆาสาหัสมิทาโสวาสังโฆเมสะมิกิสาโลสังโฆทุกขาสักขาตาจาวิทาตาจายิตาสเมสังฆาสาหังนิยาเทมิสารีรังชีวิตันทิทังวันทันโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตยังสัตถุสาสเนสังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังยิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหตุงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายวเจตัสสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวสังเคนามบทแผ่เมตตาและพยายามกินจิ So now we'll chant the sharing of merits on page 55, the reflections on universal well-being on page 59, and the Ratana Sutta on page 176. ธรรมยังอุทิสนาทิธานาคาทายโยพนามาเสอิมินาปุญญาคัมเมนะอุปัชฌายาคุณโนตราอาจาริยุปการาจะมาตาปิตาจยาตกาส
สุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาราปิจาพรหมมาราจะอินทาจะโลกปาราจะเทวตายาโมมิตามนุสสาจะมัชตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมะตังอิมินาปุญญาคัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขิปาหังสุรเพเจวะตันหุปาทานาเชทนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาทาชาโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสัลเลโควิริยามินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาทิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมาอันธรรมยังเมตตาภรณังกโรมาเสอาหังสุขิโตโหมินิทุโคโหมิอาเวโรโหมิอาพยาปโชโหมิอานิโคโหมิสุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาอเวราโหนตุสัพเพสัตตาอัปปยาปัชชาโหนตุสัพเพสัตตาอนิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิคัชชันตุสัพเพสัตตากัมมัสสกะกัมมัทายาทะกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังกลิสันติกัลยาณังวาปะปะคังวาตัสสะทายาทะปวิสันติยังเคนเจเวทังอิทาวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะถาชะคาสักกายมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง
เมเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยัมพุทธเศโธปาริวันนะยิสุจิงสมาธิมานันตาลิกันยมาหุสมาธินาเตนะสมโมนาวิชติธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตาเมเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตาขินัยยาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปาลานิธรรมปิสังเขรัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยสุปโยตามนาสาทานเทนานิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปาติปัตตาอมตังวิคัยหารัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาภิชาอวิรุณหิชันตานิพันติทีละยะถายัมปทิโปอิธัมปิสังเขรัตนังปณิตังเมเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ So now we'll sit in meditation together.
Good evening นะอันต่อไปเป็น question and answer คำถามคำตอบคำถามแรกของวันนี้นะครับจากคุณสายเลปัญญาวัตถีประเทศเยอรมันครับกราบเรียนท่านอาจารย์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์และคณะสงฆ์ที่แบ่งปันเวลาของท่านในงานปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์คำถามของโยมคือก่อนที่โยมจะได้สมาทานศีล 8บวชเป็นชีการปฏิบัติของโยมมีกำลังโยมมีวิริยะและศรัทธามากมีประสบการณ์ที่ท่านอาจารย์อธิบายว่าเป็นทางที่ถูกต้องแต่ว่าตั้งแต่ที่โยมบวชเมื่อ7 ปีที่แล้วโยมได้พบอุปสรรคมากมายและมันยากสำหรับโยมที่จะดำเนินต่อไปคงเป็นเพราะบารมีอาจจะยังไม่มากพอที่จะเป็นแม่ชีหรือมีเหตุผลทางกรรมเนื่องจากโควิดและสถานการณ์อื่นๆโยมเลยต้องอยู่ทางตะวันตกไม่สามารถกลับไปที่เอเชียได้และมันยากมากที่จะหาสถานที่ในทางตะวันตกสำหรับการปฏิบัติตามที่ท่านอาจารย์และคณะสงฆ์อธิบายว่าเราควรทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนวัยชราตอนนี้โยมอายุ60 ปีแล้วแก่ชราเกินไปสำหรับอารามบางแห่งที่จะได้รับการยอมรับเป็นสมาชิกดังนั้นโยมจึงสงสัยว่ามันจะดีกว่าหรือไม่ที่จะสึกแล้วเริ่มต้นอีกครั้งจากศูนย์และพยายามที่จะหาสถานที่เช่นในประเทศไทยและพยายามที่จะดำเนินชีวิตนี้ต่อไปโดยการปฏิบัติเป็นอุบาสิกานุ่งห่มขาวและดำโยมรู้ตัวดีว่าตนเองไม่ฟิตและไม่แข็งแรงเหมือนครั้งอดีตเริ่มยากขึ้นเนื่องจากวัยชราแต่โยมยังรู้ด้วยว่าความตายก็ใกล้เข้ามาเหลือเวลาไม่มากดังนั้นโยมจึงไม่ควรเปลี่ยนใจซึ่งโยมลังเลใจอย่างมากและเกือบจะล้มเลิกความตั้งใจแต่ไม่สามารถทำได้ด้วยเหตุผลบางอย่างด้วยความกตัญญูกตเวทีและเมตตาต่อท่านพระอาจารย์และคณะสงฆ์ขอให้ทุกท่านอยู่ดีและมีความสุข All right. Now the question is, Dear Ajahn, thank you and the Sangha for sharing your time for this rather beneficial retreat. My question, before I was ordained as an 8 precept nun, my practice was powerful. I had a lot of virya and faith. I had experiences which you describe as the right way. But since I was ordained 7 years ago, I encountered a lot of obstacles and it was hard for me to carry on. Maybe the parami might not have been well enough established to be a nun, or it has karmic reasons. Because of COVID and other circumstances, I had to stay in the West. I was unable to go back to Asia, and I find it is very hard to find a place in the West which gives the opportunity to practice, as Tanajan and the Venerables describe we should do, especially when old. I am 60 now, too old for some monasteries to get accepted as a member. So I wonder if it is better to disrobe, start again from scratch, and try to find a place in Thailand and try to work my way further in this very life as a black and white dressed upasika
I am aware that I am not as fit and as strong as I once was. Things are getting more difficult now due to old age, but I also know that death is around the corner, not much time left. So I should not be encouraged, which I was in between a lot. I almost gave up, but could not for some reason. Gratitude to Tanajan and Sangha with metta. May you all be well and happy. วันนี้เราก็ดูตามสถานการณ์เหมือนกันนะว่าเราก็อายุ60แล้วถ้าอยู่คนเดียวไม่มีหมู่คณะเราก็อยู่ได้ยากเหมือนกันยามมีอายุมากเจ็บป่วยขึ้นมายิ่งเป็นนักบวชด้วยเราจะไปอยู่ในสำนักไหนถ้าเราไม่ได้สร้างบารมีไว้ก่อนเราก็คงจะรับยากแล้วเราก็อาจจะปรับสภาพที่ไปอยู่รวมกับเขาไม่ได้เขาไม่เคยอยู่มาก่อนเขาก็จะมีระบบอาวุโสมีหน้าที่มีการงานของเขาประจำอยู่นอกจากเราจะรู้จักคุ้นเคยกับสถานที่นั้นก็อาจจะได้รับพิจารณาพิเศษงั้นก็ดูสังขารของเราการปฏิบัติอยู่ที่จิตการบวชก็คือเป็นรูปแบบถ้าเรามีเวลาปฏิบัติของเราเองเราไม่ได้เป็นแม่ชีเราก็โกนศีรษะนุ่งขาวห่มนุ่งดำก็ได้ขาวดำก็ได้หรือเป็นอุบาสิกาศีล 8ไม่เป็นแม่ชีก็ได้ก็คล่องตัวเหมือนกันในการเดินทางไปมาแต่ว่าให้เรามีเวลาปฏิบัติให้มากเท่านั้นเองส่วนการดำรงชีวิตของเราถ้าเราเลี้ยงชีวิตของเราได้เองมีกองทุนหรือมีทุนที่จะซื้ออาหารมีที่พักที่ปฏิบัติเราอย่างนี้ก็สะดวกเหมือนกันอาจจะหากลุ่มเพื่อนที่มีเพื่อนที่มีความคิดอุดมคติอุดมการณ์เดียวกันก็จะมีนะอย่างนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันแต่เราไปมาอยู่ที่ทางเอเชียอาจจะหาสถานที่ยากเหมือนกันเมื่อเราก็มีอายุมากแต่เราก็อย่าไปท้อแท้ใจก็ลองหาดูก่อนลองแสวงหาดูก่อนมีที่ไหนบ้างที่จะพอรับเราได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัย60แล้วมันค่อนข้างยากถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเราทรงไม่ชีไม่ได้ก็ถือศีล 8นุ่งขาวห่มดำก็ได้หรือขาวทั้งล้วนก็ได้ให้ตั้งใจปฏิบัติให้มีสติเพราะว่าที่จริงแล้วก็พระก็จะอยู่ที่ใจนะ So the answer is in relation to your situation that you find yourself in. For someone over 60 years old to practice by themselves without a community to practice with will be difficult. And later on, once you get older and start having sicknesses, then it will be even harder to stay or to find places where you can practice as a nun. If you've already ordained as a nun and you try to stay in different places of practice or monasteries, it is difficult unless you've already built your parami relationship with the community and the place there. Otherwise, it'll be hard for you to be able to enter there and stay. It's also necessary when you go to a new place to adjust to the situation there as well.
because there's factors such as seniority and also different activities and work going on in those places. Unless you have a special connection with the community there, and you can receive some special preference. But the Dhamma practice is in the heart or in one's mind, and the ordination is an outer form. What it does give us is the time to practice if you have ordained. But you also can practice whether you are a ordained nun or wearing white, or you're an upasika keeping the 8 precepts with wearing white and black, and not being a nun, you can still practice. But to be a upasika keeping the 8 precepts like that, wearing black and white, it is easier to get around and travel to places as long as you do have the time to practice the Dhamma. And so if you are able to look after yourself, provide for yourself, you had the resources and money to look after your own food, your own place to practice and stay, then that would be convenient. Or you could even find some friends as well that would have similar views and ways of practice to you, and that would also be convenient if you stayed together and practiced. To find somewhere in Asia to practice, it is difficult, especially when you're older, but you could try searching for a place where you may find one, but mostly those over 60 years old, it will be difficult to find a place. But it is possible to try, maybe not being a nun and keeping the 8 precepts, wearing black and white like an upasika. And ultimately, the real Dhamma practice is in one's own heart. ขอโอกาสครับคำถามต่อไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับกราบนมัสการพระอาจารย์เราจะแยกแยะได้อย่างไรว่าอันไหนคือปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติและอันไหนคือมุมมองของความคิดเห็นของเราในระหว่างนั่งสมาธิมีหลายอย่างเกิดขึ้นซึ่งเป็นความคิดที่ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าไม่ได้นั่งสมาธิอยู่และเราควรพิจารณาอย่างไรในช่วงเวลาที่เราเจ็บป่วยและมีความเจ็บปวดอยู่มากขออนุโมทนาพระอาจารย์ขอพระอาจารย์มีสุขกายสุขใจตลอดไป So the question from Anonymous. Dear Ajahn, how to differentiate between whether it's wisdom arising or whether it's basically just perceptions? Many ideas do come up during meditation that I don't think of when I am not meditating. Also, what to observe when we are sick and in a lot of pain. Anumotana Ajahn, may Ajahn always be well and happy. ให้เราสังเกตเมื่อเรานั่งสมาธิจิตสงบดีแล้วเนี่ยจะเกิดความรู้หรือเมื่อเราเอาความสงบนี้แหละที่เราทำได้มากที่สุดเราไปพิจารณาในกายก็ได้ในเวทนาก็ตามพิจารณาเห็นสักแต่ว่ากายทั้งที่อธิบายมาที่ได้เทศสอนแต่ว่ากายเวทนาจิตธรรมถ้าเราเข้าใจแล้วจิตมันก็จะนิ่งจะว่างได้แล้วมีความอิ่มใจสุขใจเพื่อเห็นความจริงแต่ถ้าเป็นปัญญาที่เกิดจากความคิดนึกปรุงแต่งมันจะวุ่นวายการพิจารณานี้ก็ต้องระวังเหมือนกันถ้าพิจารณามากๆเข้าสมาธิมันหมดไปแล้วมันจะเหลือแต่ความจำความฟุ้งซ่านมันไม่สงบ
เราต้องกลับเข้ามาดูลมหายใจกลับมาพุทโธกลับมาตั้งสติใหม่ให้มันแนบแน่นกับจิตเมื่อมันแนบแน่นเต็มที่แล้วมันก็จะเกิดเป็นธรรมชาติมันก็จะนึกคิดละเริ่มนึกคิดปรุงแต่งก็ให้ตามรู้ให้เข้าใจหรือพิจารณาที่กายหรือความคิดที่ปรุงแต่งก็ได้มันไม่ใช่เราเรื่องของเราแล้วความคิดนี้เนี่ยบางทีตอนนั่งสมาธิมันก็ไม่เกิดตอนที่เราไม่นั่งก็ได้เราก็พิจารณาตอนนั้นน่ะถ้าเรามีสติตามรู้อยู่อย่างตอนนั่งสมาธิมีความคิดขึ้นมาแล้วก็มีสติรู้บอกไม่เที่ยงไม่แน่แล้วปัญญาเกิดรู้เท่าทันมันก็จะหยุดได้แต่ถ้าพิจารณาแล้วไม่หยุดแสดงว่ากำลังสติมันไม่พอแล้วมันปรุงแต่งไปไม่พอต้องกลับมานั่งสมาธิให้ตั้งมั่นส่วนเวลาเราเจ็บป่วยหรือมีความเจ็บทุกข์ทรมานมากก็ต้องดูกำลังของเราอะมีขนาดไหนถ้ากำลังเรามีมากพอเราก็สามารถพิจารณาได้แยกจิตออกจากเวทนาได้จากความฟุ้งซ่านได้เห็นเวทนาสักแต่ว่าเวทนาแต่ถ้ามันไม่พอแล้วอันนี้ก็ต้องอาศัยยาแก้ปวดแก้ความทุกข์ทรมานหรือไปมากก็ได้ก็จะต้องเพิ่มขนาดของยาตามที่หมอเห็นสมควรเพื่อบรรเทาเวทนาลงไปบ้างจะได้พอมีกำลังที่จะพิจารณานอกจากว่าเราก็สู้ตายก็เป็นตายยอมละถ้าสู้กันที่สุดแล้วก็สามารถเอาชนะได้เหมือนกันนะจิตสว่างไสวขึ้นมาได้แต่ต้องเอาเป็นเอาตายกันเลยแต่ซึ่งน้อยคนก็จะทำได้เพราะฉะนั้นถ้าเรากำลังเริ่มฝึกหรือสมาธิยังไม่ดีพอก็ต้องอาจจะต้องอาศัยยาที่จะช่วยเราด้วยเหมือนกันแต่ถ้าพูดถึงการปฏิบัติก็เอาสติดูเวทนานั้นที่เราเจ็บป่วยนั้นซะก่อนให้เข้าใจด้วยว่าเวทนามันไม่ใช่เราก่อนหน้านี้มันก็ไม่เกิดมาเกิดเดี๋ยวนี้ก็มีสติรู้แล้วไม่นานก็จะดับไปให้เราเข้าใจอย่างชัดแจ้งว่าเมื่อมีรูปมีระบบประสาทดีเวทนามันก็มีแต่ระบบประสาทไม่ทำงานเวทนาความเจ็บปวดความอะไรมันก็ไม่มีเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกกันแหละให้เราตั้งใจทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วนะตั้งใจSo for this, you have to notice at the times when you're sitting in meditation and the level of peacefulness in the mind is to a good level, then knowing and understanding will arise. Or we can take that peace and stillness that we've developed to whatever extent that we're capable of developing, and then we contemplate into the body, into feelings, the vedana, knowing it just the body as just a body, simply a body, according to the teachings that I've already given previously. Basically, contemplating in terms of the body, feelings, the mind, and the mind objects. If we gain understanding into these foundations, then the mind will become peaceful and have emptiness arise. There also may be feelings of inner contentment and inner bliss in the mind. But if
we're contemplating and there's still a lot of thoughts coming up, proliferations there, then we do have to be careful, because the more we contemplate and investigate, then our samadhi that we've developed will reduce and diminish. And then if it is low, then it will end up just being our memories and perceptions that we're using, and there won't be any peace there in the mind. So then in this case, we must put our efforts into the practice, into developing our mindfulness, our sati anew, sati with the mind, and developing it fully. When the mind is peaceful, then certain thoughts may arise, and we may gain deep knowledge following what has arisen. Or maybe we have entered a state of peace and then the thoughts arise, and we know the thoughts simply as being thoughts, or that their true nature, that it really isn't a me or a mind there. Okay, yeah, sorry. And it may not be when we're doing formal sitting meditation that this happens. It may be that we're developing our samadhi, and outside of that formal meditation practice, when we're doing other things even, that the mind then gathers and we're able to then contemplate, and then we have mindfulness there and gain understanding. We may have the mindfulness to know into these thoughts and proliferations that are arising, and that they're impermanent, they're uncertain, or seeing other things as being impermanent and uncertain, not a sure thing. And in this way, then the thinking and proliferations can stop. But if we're not there yet, maybe our strength of our mind is not enough, then we really do need to put in efforts anew, develop our mindfulness well, and to make our samadhi concentration firm. In terms of when we are sick and in a lot of pain, you must be aware of your own mental strength and capabilities. If your strength of mind is enough, then you'll be able to contemplate into vedana, the painful feelings, and be able to separate out the painful feelings from the body, this physical formation. You'll be able to see the vedana, the feelings, as just simply feelings. But if your strength of mind isn't that strong, then you may need to use some medications in order to reduce the pain and maybe torture even that you're in. And this will help to alleviate some of the pain following what the doctor recommends. And then maybe your pain is reduced a bit, and then you'll be able to have enough mental strength in order to contemplate into your experiences. Or you could try to really fight against those painful feelings, the sicknesses, and really take it. You know, if you have to die, then just die. You'll go to that extent. If you can really go to that extent, then you'll be able to overcome and win over these painful feelings, and the mind will grow radiant and bright. But you really have to be ready to die with that state of mind. But if you don't have enough mental strength, then you will have to use some medications. But in terms of Dhamma practice strictly, then if you have sicknesses, use your mindfulness to watch and be aware
have mindfulness over the painful feelings and see it as being not me, not mine. It's just something that's arisen just now, and it's arising. And if you have the mindfulness there, you'll see it just cease and subside. So you have the understanding come up that it is because of this form, there's sense organs there, and this you receive contact, and then the painful feelings arise because of from that form. And if you didn't have these sense organs, this form, then you wouldn't have painful feelings and Vedana. So it's because of this body. So really try to be determined to put your efforts into the practice, and what you're doing and practicing is correct. So keep at it. ขอโอกาสครับคำถามต่อไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับกราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะโยมเป็นนักเรียนใหม่ในการทำสมาธิโดยใช้ภาวนาพุทโธเมื่อกายเบาจิตเบาโยมก็พยายามประคองจิตให้อยู่คู่กับสติด้วยความสงบให้นานที่สุดเพราะโยมมีความรู้สึกว่าจิตคือธาตุบริสุทธิ์จึงไม่ได้พิจารณาอย่างอื่นช่วงที่จิตสงบเพราะกลัวเรื่องการปรุงแต่งโยมไม่แน่ใจว่าโยมต้องปรับแนวความคิดนี้หรือเปล่ารบกวนหลวงพ่อเมตตาชี้ทางสว่างให้โยมด้วยเจ้าค่ะครับ So question from Anonymous. Bowing with respect to Luang Po, I am a new student. During meditation, by mentally reciting the word Bhutto, when the body and the mind feels light, I tried to ensure that my mind remained established in mindfulness and calmness as long as possible. Because I feel that the mind is a pure element in itself, I therefore did not do any other contemplation during the calm state of mind due to the fear of mental proliferation. I am unsure as to whether I should adjust my view on this matter. May Luang Po with metta please guide me towards the bright path. นี่ก็อนุโมทนาไม่ว่าเราก็เริ่มฝึกปฏิบัติก็เป็นคนใหม่ก็ได้เป็นคนที่กำลังศึกษาอยู่เสขะบุคคลเป็นบุคคลที่กำลังศึกษาอยู่เป็นกัลยาณชนจะเป็นอริยชนขั้นพระโสดาบันพระสกทาคามีก็ยังเป็นผู้ศึกษาอยู่เหมือนกันการใช้คำบริกรรมพุทโธทำสมาธิได้จนจิตเรามีกายเบาจิตเบาอันนี้ก็ถูกต้องละมีสติประคับประคองใจมีสติอยู่ให้นานที่สุดอันนี้ก็ถูกต้องแต่เมื่อมีความคิดนึกปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็ใช้พุทโธอีกจิตจะสงบเข้าไปอีกยังไม่ต้องพิจารณาอะไรตรงนี้เป็นความสงบเกิดจากสมาธิเกิดจากสมาธิจิตคือธาตุที่รู้ตอนนี้จิตก็คือสงบแต่สงบแบบก้อนหินทับหญ้าเอาไว้ยังไม่ได้สงบกิเลสสงบใจชั่วคราวแต่เราไม่ต้องพิจารณาอะไรตรงนี้แต่เมื่อสงบเต็มที่แล้วใจเนี่ยอวิชชาก็จะปรุงแต่งใจแล้วเป็นอารมณ์เกิดขึ้นมาแล้วนะตอนนี้เราพิจารณาตามดูพิจารณามีสติเห็นว่าความคิดนึกปรุงแต่งที่ออกมานั้นไม่ใช่เราเป็นสมมุตินะไม่ใช่เรานะอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เป็นปฏิบัติที่ถูกต้องก็ให้เราดำเนินอย่างนี้แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราไม่ต้องพิจารณาอะไรให้ทำสงบก่อนถ้าเราชำนาญในความสงบก็ทำความสงบมากๆมันจะมีความนึกคิดปรุงแต่งก็พยายามเข้าความสงบอีกฝึกทำความสงบให้ชำนาญแล้วก็พิจารณาภายหลังก็ได้แล้วเราจะสงบแล้วเราก็นำความสงบนั้นมาพิจารณาก็ได้จะไม่เป็นการปรุงแต่งเพราะจะเข้าใจชัดความปรุงแต่งมันจะฟุ้งซ่านนะ
มันหาที่จบไม่ได้มันจะปรุงไปเรื่อยๆแต่ตรงนั้นเราต้องหยุดแล้วกลับเข้ามาพิจารณาทำให้ใจสงบนิ่งขึ้นมาบริกรรมพุทโธSo firstly, anumodana with your practice, your efforts. You are one who is a new student or starting to practice the Dhamma. This is a Sekha Pugala, which is one who is in training. But actually, even the noble Aryas, the Sotapanna, Sakadagami, Anagami, is also one still in training. So you are using Buddho, the meditation, mentally reciting it, and the body and mind become light. So this is good, this is correct. So keep your mindfulness with the mind for as long as you can. Doing this is correct. When thoughts arise, proliferations come up, and you use Buddho again, and then the mind again becomes peaceful. So like this, there's no need to contemplate yet. You don't have to investigate yet. This is what we call the peace coming from samadhi. The mind is the knowing element, and the peace you're experiencing is compared to a rock that is on top of grass. So it isn't yet the peace coming from the stillness of the kilesas, the mental defilements. So it still is a temporary peace. So you don't yet need to contemplate first. Is fine. But the ignorance there still in the heart will lead to proliferations, sankharas, and thinking to arise. There'll be certain mental states, aramanas coming up. And it's here that we do need to contemplate them, have mindfulness, and to have the understanding that these things that are coming up are not us. They're not a me or a mine, and they're simply conditioned phenomena or samuti, conventional reality. So practicing like this, knowing like this is correct view or samma ditti, right view, and it's also samma sati, samma samadhi. And so this is a correct practice. So keep practicing like this. And in the beginning, you don't have to contemplate yet. If you've got good peace and calm that you can develop, then that's good. And when the thoughts come up, then you again practice, make the mind peaceful. And so try to be proficient and experienced in doing this first. And later on, you'll be able to contemplate, or you can contemplate later on. This be able to have the peace and stillness there first, and later on, you can contemplate. And then you may find that if the mind reaches a certain level of peace, that the mind may naturally contemplate, or there'll be wisdom and understanding coming up, and this won't be proliferations and thoughts, but wisdom. But if you find that you're just thinking, creating thoughts and following thoughts like that, then you have to stop and notice that and come back to your meditation with the word Buddho. Again, make the mind peaceful. ขอโอกาสครับคำถามต่อไปจากคุณลีเบงซันประเทศมาเลเซียนะครับกราบนมัสการท่านอาจารย์โยมมีคำถาม3ข้อนะครับข้อ
เราจะยังสามารถปฏิบัติจนกว่าเราได้หลุดพ้นจากสังสารวัฏภายในชาตินี้ได้หรือไม่ถ้าก่อนหน้านี้เราเคยทำอกุศลกรรมมามากก่อนที่เราได้ตื่นเนื้อตื่นตัวและเข้าใจโทษของการที่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนและคุณค่าในการตามรอยทางของพระพุทธองค์คำถามที่สองเรามีความประสงค์ที่จะปฏิบัติสมาทานศีล 8 ทุกวันแต่เนื่องจากสภาพแวดล้อมการทำงานและวิถีชีวิตของปุถุชนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราได้ล่วงเกินข้อใดข้อหนึ่งในศีล 8 ในบางวันมันจะส่งผลให้เกิดอกุศลกรรมหรือไม่ข้อ 3 ตอนนั่งสมาธิหลังจากระยะหนึ่งร่างกายเราจะเริ่มโยกจากข้างหน้าไปข้างหลังเราควรแก้ปัญหานี้อย่างไรขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะขอครับSo there's 3 questions from Lee Beng San from Malaysia. Hi Ajahn, question number 1. Will I still be able to practice until I escape from the samsara in this lifetime if in the past, before I was awakened to the harm of not following the Buddha's teaching and realizing the value of the Buddha's path, I have committed a lot of bad karma? Number 2, I would like to take up the 8 precepts daily, but due to the working environment and layman lifestyle, what happens if I break one of those 8 precepts on certain days? Will it result in bad karma? And number 3, during meditation, my body posture starts to waver from front to back after a while. What should I do to overcome this? Thank you, Ajahn. อันนี้เราอยู่ในปัจจุบันแม้ว่าในอดีตคือเมื่อวานนี้เดือนที่แล้วปีที่แล้วและหลายปีที่แล้วผ่านมาหรือชาติที่แล้วก็ตามก็เป็นอดีตนั่นแหละแต่เราอาจจะจำได้กันในชาตินี้แต่ตอนนี้เราก็ตั้งใจแล้วที่จะสร้างความดีเราเคยทำผิดมาแล้วมีอกุศลมีบาปมาแต่ตอนนี้เราเลิกละเราตื่นแล้วเรารู้ตัวแล้วว่าเห็นโทษแล้วของความไม่มีศีลแล้วก็มีศีลตรงนี้ก็เราเดินอยู่ในมรรคแหละก็มีปัญญาเห็นโทษเรารักษาศีลปัญญาเห็นโทษของความวุ่นวายทางใจเราก็บริกรรมภาวนาปฏิบัติฝึกจิตให้สงบอันนี้ไม่เป็นอุปสรรคอะไรเราสามารถที่จะรู้ธรรมได้เห็นธรรมได้หรือบรรลุธรรมก็ได้ในชาตินี้ไม่มีอะไรที่จะขัดขวางเพราะกรรมที่เราทำนั้นจะกรรมหนักถ้าเป็นกรรมที่หนักนะเป็นฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตทำสังฆเพศให้แตกกันอย่างนี้เราเป็นกรรมที่หนักนะเป็นอนันตริยกรรมแล้วเราไปฆ่าพระอรหันต์อันนี้เราไม่ได้ทำกรรมขนาดนั้นเมื่อเราไม่ทำกรรมขนาดนั้นเราแม้ว่าจะเป็นอกุศลกรรมก็สามารถกลับใจของเราใหม่ได้ตั้งใจก็จะเห็นธรรมได้รู้ธรรมได้ดังนั้นเรื่องการที่เราจะสมาทานทั้งศีล 8อาจจะว่าเป็นศีล 5ก็ได้นะเอาง่ายๆว่าเรามีศีล 5แล้วกันมีศีล 5ถ้าเราทำได้เพิ่มได้ไม่นอนที่นอนสูงใหญ่ไม่ทานอาหารตอนเย็นหลังจากเที่ยงไปแล้วหรือว่าเราไม่ดูความเพลิดเพลินไม่ตกแต่งร่างกายด้วยของหอมของย้อมเครื่องทาแล้วเราไม่ได้8ข้อก็เอาแค่7ข้อหรือ6ข้อก็ได้จะรู้สึกว่าเราก็ไม่ผิดอะไรแต่เราต้องตั้งใจสมาทานศีล 8ถ้ามันไม่ได้เราอาจจะเกิดความรู้สึกเป็นบาปขึ้นมาไม่สบายใจก็คือเราสัจจะที่เราทำแล้วเราทำไม่ได้ในบางวันก็ให้เราเป็นศีลมีศีล 5เป็นหลักแล้วก็เพิ่มขึ้นมาตามกำลังของเราที่เราทำได้
จะได้ไม่ต้องมาทุกข์ใจหรือเดือดร้อนใจอีกส่วนข้อที่3นั่งสมาธิแล้วกายโยกโครงก็ให้มีสติรู้ไว้ว่าตอนนี้กายเราโยกโครงเพราะอะไรง่วงจริงๆไหมหรือมีความอิ่มใจด้วยเพราะในปีติมี5อย่างกายโยกโครงโยกไปโยกมานี่ก็เป็นอาการของปิติอย่างหนึ่งเหมือนกันบางคนก็โยกมากโยกแล้วก็สงบอิ่มใจสุขใจอันนี้เกี่ยวกับร่างกายแต่จิตเราก็รู้อยู่ทำมากๆเขาก็ลืมตาก็ได้นั่นลืมตาดูที่มันเป็นยังไงมันก็จะหายไปถ้าสงบเริ่มสงบมันก็อาจจะมีอาการอีกแต่เมื่อเราปฏิบัติไปอีกสักระยะหนึ่งอาการนี้จะหายไปนะไม่ต้องกังวลหรอกจะหายไปมันจะมีปิติตัวอื่นเข้ามาอีกน้ำตาไหลกายเบากายมันจะใหญ่โตเท่าบ้านเราทะลุหลังคาเราก็ได้เป็นอาการของปิตินั่นก็รู้จะอิ่มใจให้รู้ว่าสมาธิมันเกิดขึ้นมาแล้วละให้มีสติรู้ไว้แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันให้เราเข้าใจสมาธิปิติความสุขเราพยายามรวบรวมพลังจิตเกิดขึ้นมาก็ยังไม่เที่ยงแล้วสิ่งที่นอกจากนี้เราจะยึดถืออะไรเป็นของเราได้ล่ะเรายึดไม่ได้มันอยู่ด้านนอกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเรามันก็ยังไม่อยู่เลยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งที่ข้างนอกไม่อยู่เลยจะได้สิ่งข้างนอกไม่อยู่เลยจะได้สิ่งข้างในก็เหมือนกันสิ่งข้างในเรายังบังคับไม่ได้เลยให้อยู่ตลอดไปไม่ได้เพราะฉะนั้นข้างนอกเรายังบังคับอะไรไม่ได้มันเป็นธรรมะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาSo in terms of the first question, come back to the present moment, whatever's been done in the past, whether it's yesterday, last year, or many years ago, or even in past lives, just they're in the past. You may remember them, but you put them down, come back to the present, and right now you are determined to build goodness. So you may have done some or a lot of bad karma in the past, but now you're awakened more to the path of practice. You know more. You know the drawbacks of not keeping sila, virtue, the precepts, and now you know the benefits of keeping sila. So you know the dangers and drawbacks of the mind that is left following its moods and emotions, its proliferations, and also not having sila. So now you're practicing to make the mind peaceful. So it isn't, having done bad karma in the past is not an obstacle to the practice. The very severe bad karma is what we call the anantariya karma, that which is killing one's mother and father, or having made a Buddha shed blood, or killing an arahant.
This is what we call the karma that is very severe. And clearly you have not done bad karma to that extent. And so whatever you've done is not an obstruction for you to see and know the Dhamma. In terms of the second question, keeping the 8 precepts daily, it may be easier for you to keep the 5 precepts. And then you can add on to that, add 1 or 2 precepts to that, whether it is maybe not sleeping, lying on a high bed, maybe not eating after 12, or not watching, indulging in entertainments, or not using makeup or perfumes. So you don't have to keep the 8 precepts, but you can maybe take 7 or 6 precepts. So doing it like this is not wrong. But if you try to strictly keep the 8 precepts, you've determined to do so, and then you aren't able to do it, then there's a feeling of bad karma coming up in the mind, or the mind is more worried from those actions because you feel like you haven't followed through on your vow and your precepts, and then there'll be suffering in the mind. So you can take the 5 precepts as your foundation, keep that strictly, and then add to that according to your level of strength. And in this way, you won't suffer in the mind. The third one, about body posture starting to waver, try to establish your mindfulness to see why it is you're wavering, or your body is wavering like this. Is it because you're sleepy? Or is it because it's a feeling of piti, like rapture, coming up? There's 5 forms of rapture, and one can be a feeling of maybe waves crashing, coming through the body like that, and that may lead to the body to waver around like that. And there may be feelings of a lot of joy and inner contentment, rapture coming up in the mind. So you have to know, and the mind will know this, and you'll see that if you open your eyes and try to become aware of what's happening, then this will disappear. So there may be forms of rapture coming up, and there's other forms as well, like the body feeling very light, or maybe the body is expanding, feeling very large, even it feels like it's grown beyond the boundaries of your house. It feels like that. And so there may be feelings of joy and rapture coming up, and this is samadhi arising. So just have your mindfulness to know this, and to know that as well, these feelings of rapture coming up are something impermanent. They're not lasting as well. The mind may be peaceful at that time, but that rapture can disappear as well. So try to gather in as much mindfulness, samadhi, and sort of rapture and bliss that you can, but also know that these states are impermanent. When you know these things are impermanent, they're of the nature to be anicca, dukkha, anatta, you find that you can't really control these things on the inside. How much so then can you control the things on the outside, the external things to you? ขอโอกาสครับคำถามต่อไปจากคุณแคที่แกดิเนอร์ประเทศแคนาดาครับนมัสการพระอาจารย์ขอให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเรื่องพระโสดาบันคือผู้ต้องตัดสิ่งยึดเหนี่ยวในใจผู้ต้องลดละสิ่งยึดเหนี่ยวในใจและที่ท่านอาจารย์เคยพูดในงานปฏิบัติธรรมว่าจิตจะนิ่งอยู่คือใจที่คิดปรุงแต่ง2 ประโยคนี้ดูเหมือนมีความเกี่ยวข้องกันอยู่
โยมสงสัยว่าจะนำคำสอนเรื่องนี้มาใช้ในการปฏิบัติอย่างไรท่านพระอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมเรื่องการลดสิ่งยึดเหนี่ยวในใจและหรือการลดการคิดปรุงแต่งในใจด้วยความตั้งใจนั้นควรจะควบคุมไปอย่างไรมันเป็นด้านทุกข์ของใจที่มีอารมณ์ใช่หรือไม่ขอบคุณมากสำหรับคำสอนของท่านอาจารย์และการปฏิบัติธรรมออนไลน์ครั้งนี้ครับ So question from Katie Gardiner from Canada. Dear Ajahn Anand, could you please expound more on a stream enterer is one who must cut off attachment in the heart, who must reduce attachment in the heart. Also, you said earlier in this retreat, the mind is still, it's the heart that proliferates. These two statements seem related. I'm curious to know how to apply this teaching to my practice. Please say more about how to reduce attachment in the heart and or how to reduce proliferation in the heart. How should the attention be directed? Is it a suffering aspect within the emotional heart? Thank you very much for your teachings and for this online retreat. ในเรื่องของพระโสดาบันคือผู้ที่ต้องตัดสิ่งที่ร้อยลัดนะมันจะตรงข้ามกันสักหน่อยถ้ายึดเหนี่ยวในใจก็คงเป็นอารมณ์ของกรรมฐานหรือการระลึกถึงคำบริกรรมเพื่อใจของเราไม่คิดเป็นเรื่องอื่นก็เลยมีอารมณ์กรรมฐานที่ทำให้ใจเราสงบไว้นะแต่ความหมายของโยมก็คงจะหมายความว่าพระโสดาบันนั้นต้องตัดสิ่งที่ใจเรายึดติดอยู่เครื่องร้อยลัดในใจมันเหมือนกับมีอะไรที่มันร้อยในใจเราให้แน่นเอาไว้นั่นแหละก็คือความมีตัวตนความคิดความเห็นว่ารูปนามเป็นตัวตนอันนี้เป็นการร้อยลัดใจให้เราไม่เห็นความจริงเป็นเครื่องร้อยลัดกันมาแล้วมันใช้เชือกผูกไปแล้วก็รัดเอาไว้ความยึดถือนะความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มันจะเป็นสังโยชน์10ประการนั่นแหละสังโยชน์10ประการข้อแรกก็เป็นสักยทิฏฐิเครื่องร้อยลัดก็คือสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเปลี่ยนความเห็นมาต้องมาตัดตัวเครื่องร้อยลัดนี้ให้ได้แล้วในการปฏิบัตินั้นจะทำยังไงก็เดินทางในศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญานี่แหละเป็นการละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใสอยู่ในทางพ้นทุกข์ที่ถูกต้องที่เราจะได้เห็นธรรมเห็นพระนิพพานอันนี้มาดูว่าถ้าใจเราปรุงแต่งไม่มีสมาธิปัญญาก็ไม่เกิดดังการที่พยายามมาเจริญสติทำสมาธิกันนี่แหละเพื่อให้ใจมันตั้งมั่นได้ดีถ้าจะมาพิจารณาเห็นรูปนามมันไม่ใช่เราเนี่ยตอนนี้เราจะตัดสิ่งที่มันร้อยลัดใจเราตัดตัวสักกายทิฏฐิที่ว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ยเห็นว่าไม่ใช่ตนนะคือการเห็นธรรมแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะให้ความปรุงแต่งมันน้อยลงต้องมีคำบริกรรมควบคุมใจไว้เช่นพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ยทำให้มากเจริญให้มากเถอะถ้าไม่อยู่ก็ต้องท่องอิติปิโสไปภควารังสัมมาจนถึงพุทโธภควติด้วยความมีสติในการท่องนั้นต่อไปเหลือคำพุทโธคำเดียวก็สงบขึ้นมาได้ก็จะควบคุมใจได้จากนั้นเราถึงเอาความสงบนำมาเราพักจิตในความสงบพอสมควรแล้วก็มาพิจารณารูปนามเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจะทำลายสิ่งที่ใจเรายึดถืออยู่
สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรมัตถ์จะถูกทำลายลงถ้าเราไม่ทำอย่างนี้กิเลสตัณหามันก็เดินมันก็จะทำให้ทุกข์เกิดที่ใจเพราะกิเลสตัณหานั้นเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาให้ตั้งใจปฏิบัติขออนุโมทนาด้วย So the Sotapanna stream enterer is an individual who has cut off some of the fetters that binds this heart, this mind. So we have to do this, we need to use a meditation object, whether it's a mental repetition that we use in order that the mind doesn't go thinking to other things and the mind is able to gain peace and stillness. So a Sotapanna is one who's cut off some of that which fetters and binds the heart, which is the thing that binds it tightly is this sense of self. So there are 10 fetters and the Sotapanna has cut off 3 of them, the self-identity view, skeptical doubts and attachments to rites and rituals or precepts and practices. And so their view has changed and they've cut off that which binds the heart. And this is practiced and achieved through the practicing of sila, samadhi and panya, or not doing of any evil or unskillful, cultivating merit and goodness and purifying the mind. This is the path that will free one from suffering, that will lead one to see the Dhamma and to see and attain to Nibbana. So if the mind is agitated, thinking a lot, then there will be no samadhi and wisdom then won't arise. So we need to develop mindfulness, sati, to develop samadhi so that the mind can be well established and firm. And then we can contemplate into rupa, nama, materiality and mentality. And from this, or clear seeing into this, is able then to cut off that which binds our heart. And that is the Sakya Ditti, which is this self-identity view, as we see this rupa and nama as being not a self. And this is called seeing the Dhamma. And so how do we practice to get there? We have to reduce the proliferations, the thoughts in the mind, through our meditation object, the repetition of whether it's Buddho or Dhammo, Sangho, in order to keep watch and control over our minds. Or we have to do that a lot. Or if that is difficult for us, then we try to do the whole chant of Itipiso all the way to Bhagavati. And we have a mindfulness established with that recitation or mental repetition. And later on then, Buddho, just the one word, is able to then make our mind to be peaceful. And we can then rest in that state of peace and calm, and then later contemplate into the rupa and nama as being anicca, dukkha, anatta, which then is able to cut off
the mind's attachments, or those three fetters that binds one. But if you don't do this, if you aren't able to get there, then it's basically the kilesas, the mental defilements, are making you walk to a path where suffering will arise, because these kilesas cause suffering to arise. So we should make an effort and anumodana in your practice. คำถามและคำถาม24นะครับก็คำถามที่วันนี้ก็คงจะตอบในวันต่อไปนะอีกสักข้อหนึ่ง Last question for today. The rest will be answered later. ขอกันครับหมายถึงให้ถามคำถามที่24ใช่ไหมครับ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 คำถามจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับกราบเรียนหลวงพ่อถ้าหากการทำอสุภกรรมฐานยากไปสำหรับเรามีวิธีที่จะค่อยๆให้เราค่อยๆเริ่มทำได้ไหมถ้าทำได้ขอหลวงพ่อช่วยบอกวิธีการที่จะค่อยๆพิจารณากายกายคตา32ด้วยและอยากถามด้วยว่าอสุภกรรมฐานจำเป็นต่อการบรรลุธรรมไหมSo another question from anonymous. Dear Luang Po, if Asubha contemplation is proving too difficult for us, is there a way to ease into it slowly? If so, could LP please explain the steps we should take to progress towards the contemplation of the 32 parts? Is Asubha contemplation necessary for attaining enlightenment? ยากไปนะสำหรับเราฆราวาสเนี่ยก็คงไม่ต้องทำอสุภะละทำเฉพาะกายคตา32อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถ้าจะถามว่าอสุภกรรมฐานนี่ก็เป็นเรื่องของสมถกรรมฐานเหมือนกันกายคตาก็เป็นสมถกรรมฐานลมหายใจก็เป็นสมถกรรมฐานพุทโธก็เป็นสมถกรรมฐานอุบายวิธีทำให้จิตสงบทั้งหมดเป็นสมถกรรมฐานทั้งนั้นนะถ้าเราพิจารณาในกรรมฐานข้อนั้นจิตสงบก็ให้ทำกับกรรมฐานข้อนั้นถ้าเป็นอสุภะยากเกินไปเราก็ไม่ต้องทำมาพิจารณาการ32เมื่อเราพุทโธจนจิตนิ่งแล้วก็พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยทั้ง5ประการนี้มันก็หุ้มห่อร่างกายไว้เช่นผมบนหนังศีรษะผมเราเองเราเกิดดูแล้วเราก็ว่างามผมคนอื่นเราก็ว่างามแต่เราทำไมต้องสระผมอยู่เสมอแล้วก็พิจารณาผมนี่เมื่อเอาไปใส่ในอาหารที่มันรสชาติดีแล้วหรือน้ำสะอาดน้ำนั้นก็กลายเป็นของสกปรกอาหารที่สะอาดนั้นก็กลายเป็นของน่ารังเกียจอีกอย่างนี้เป็นต้นหรือเราไม่ได้อาบน้ำชำระร่างกายสักวันหนึ่งเมื่อมีน้ำเหงื่อน้ำไข่ออกมาแล้วมันก็สกปรกขึ้นมาเซลล์เก่ามันตายถ้าเราไม่ขัดออกไปเราจะรู้สึกไม่สบายถ้าเราได้ขัดออกไปได้เอาน้ำชำระล้างไปรู้สึกมันโล่งมันเบามันสบายขึ้นแสดงว่ามันมีความไม่สะอาดอยู่เมื่อจิตของเราสงบดีแล้วก็พิจารณาจะเป็นผมก็ได้เป็นหนังก็ได้หรือเป็นฟันแต่เราไม่ได้แปรงฟันสักวันหนึ่งเราจะรู้สึกยังไงเราเองจะรังเกียจตัวเราเองคนอื่นก็รังเกียจเราด้วยขนก็ดีเล็บก็ดีก็ทำนองเดียวกันแล้วถ้าเราลอกเอาเนื้อเอาหนังนี่ออกเนี่ยก็มันเลือดข้างในก็จะเป็นเลือดแดงไปหมดหลวงพ่อชาเคยเทศนะตอนนั้นอาตมาเป็นสาสีบอกว่าลองลอกหนังออกมานะเหมือนหนังกบหนังเขียดอะเลือดมันก็จะแดงทั่วร่างกายจะเป็นหนังศีรษะจะเป็นแขนจะเป็น
เท้าจะเป็นขากับเป็นหลังก็แดงหมดอ่ะถ้ากลิ่นคาวของเราเองจะเหม็นมากเราเองก็จะรังเกียจตัวเราเองเลยนั่นเทศสอนมาปฏิบัติแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เราเห็นในจิตของเราเพราะฉะนั้นให้เราหมั่นฝึกซะก่อนเอาอาการ32นี่แหละผมคนเล็บฟันหนังเนี่ยพิจารณากลับไปกลับมาให้สงบเป็นสมาธิต่อไปมันเกิดมันแตกสลายลงไปเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนขึ้นมาก็ได้ก็จะเป็นปัญญาก็เห็นธรรมเหมือนกันการเห็นธรรมะก็ไม่ใช่จะต้องเป็นอสุภะละเห็นเป็นธาตุก็ได้อาการ32ก็ลงไปเป็นธาตุเป็นความว่างก็ได้แต่อาการ32แล้วมันแตกสลายไปก็ได้ลมหายใจเข้าออกเห็นลมนี้มันเกิดขึ้นตั้งหยุดดับไปก็เห็นธรรมก็ได้ขอให้จิตเราสงบเถอะไม่ต้องกังวลนะทำจิตให้สงบแล้วพิจารณาการทั้งสองเห็นชัดแจ้งแล้วลงไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะได้เห็นธรรมAnd the Dani means just flesh and blood, is it? This is body is just flesh and blood. Equal. It's your flesh. So if the contemplation of a Subha is difficult, one may be a layperson, and so it may not be necessary to contemplate it then. But you can take up a contemplation of one of the 32 parts of the body for the contemplation. So a Subha contemplation is a way to make the mind peaceful, is a samatha kammatthana, tranquility meditation object, same as the kaya gata sati, the mindfulness of the body, the mindfulness of the breath, buddho, they're all samatha kammatthana and other methods as well. If we can use one of these objects and we can make the mind peaceful, then we should use that object, that meditation object. If the Asubha contemplation is difficult for us, then we can just use Buddho is okay, and this can make our mind peaceful. Or we can take the outer parts of the body for contemplation, like the hair on the head, hair of the body, the nails, teeth, and skin, that which covers the inner body. So we can contemplate, say, the hair. We say that our hair is very beautiful, we like it, and then we see other people's hair is beautiful. But what if we didn't wash our hair? What would that be like? Or what if we didn't wash it for a long time or regularly? What would that be like? So we contemplate and investigate that. Or if this hair of ours falls into something like food, a clean food, or something that is clean, then the food then becomes dirty. It's considered dirty by us and others because of that hair. So that must mean that the hair is something dirty. So this is an example of a way we can contemplate. Or we could think of, what if we didn't wash and shower this body, just say for one day, what would that be like? All the sweat coming out, all the dead cells, the skin cells there. If we didn't wash our body, then we wouldn't feel very comfortable. There'd be no ease and comfort there. But when we do wash it regularly, the body, then we feel very comfortable and it feels clean and we're at ease. But what if we didn't clean it? And so we can contemplate like this in order to bring peace to arise
And we can contemplate the other exterior parts as well, whether it's the hair on the head, hair of the body, the nails, teeth, and skin. We could contemplate the teeth. What happens if we didn't brush our teeth? What would that be like? Not only would we ourselves feel repulsed by that, but other people as well would feel repulsed by that. And the nails are the same as well. And also the skin, if we take off the skin, we mentally picture this, then underneath is just flesh and blood. So Venerable Ajahn Chah gave a talk in reference to this when Luang Por was in his 4th Vasa rains retreat. He said to contemplate that if you take off the skin off the body, then it's just all red. There's just a raw flesh and blood there, and it's this smell of raw flesh then comes out. And so there's a teaching that he gave, and then when Luang Por actually practiced by seeing this, then he found out that it really was like this. And so this is something that needs to be seen in one's own mind. So you can contemplate these 5 outer parts of the body back and forth, and this can bring up samadhi to arise. And then we may be able to then contemplate into these parts and see them as being of the nature to decay. They're something that are impermanent. They're not a self. And then wisdom can arise, and we're able to see the Dhamma and understand from that. So these 32 parts, we can see it as being, or we could see these parts as being just simply the great elements, earth, air, fire, water, or being of the nature to be empty. Or we could see these elements as being something that decays. So you don't have to doubt or have doubts and worries about practicing Asubha Kammatthana. Just use what it is to make your mind peaceful and to see any one of these parts in its true nature is seeing it in terms of anicca, dukkha, anatta, that will lead one to see the Dhamma. So that's the end of the question and answer session. You can have a 10-minute meditation till the end of our session.
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ break now and a decent rest and come back together for the morning chanting at 5 a.m. Thai time.